เราจะมาสาธิตการใช้เสียงสั่งงานนะครับแบบภาษาไทยแบบบ้านๆเพียวๆนะไม่ต้องภาษาอังกฤษให้ยุ่งยากหลายคนอาจจะเข้าใจว่าตัวโทรศัพท์นะครับของ Android เนี่ยจะต้องสั่งเป็นเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะบางคนก็เลยไม่เคยได้ลองใช้เรามาลองใช้กันดูนะฮะว่าถ้าสั่งเป็นภาษาไทยดูซิว่ามันจะทำงานให้เราได้ไหมเรามาลองพูดนะครับก็ถ้าเราได้สังเกตเนี่ยก็จะมีตรง Google ตรงเนี้ยเขียนว่าให้พูดคำว่าโอเค Google นะครับแล้วก็พูดเลยนะฮะดูว่ามันทำงานไงโอเค Google เปิดโปรแกรม LINE เห็นไหมฮะมันก็จะเปิดโปรแกรม LINE ให้กับเรานะครับเราก็สามารถใช้งานโปรแกรม LINE ได้เลยตอนนี้เรามาลองดูว่าถ้าอย่างอื่นจะเป็นยังไงนะครับโอเค Google เปิดโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะฮะก็จะเปิดเครื่องคิดเลขมาให้เราคำนวณได้เลยนะฮะก็สะดวกดีนะครับก็ใช้งานได้หลากหลายเดี๋ยวมาลองอย่างอื่นดูบ้างนะครับโอเค Google ค้นหาซีคอนบางแครายชื่อสำหรับค้นหาซีคอนบางแคภายในระยะทาง2 กิโลเมตรมีดังนี้ก็จะตอบกลับมาเป็นเสียงสาวๆเลยนะครับว่าให้ค้นหาซีคอนบางแคลองดูอย่างอื่นนะฮะโอเค Google ค้นหามาดอนน่าใน YouTube นี่ก็คือคำสั่งค้นหามาดอนน่าใน YouTube นะโอเค Google เปิดเพลงนั่นเนี่ยบอกให้เปิดเพลงก็เปิดเพลงให้ฟังได้เลยนะแต่ไม่รู้ถึงขั้นเลือกเพลงได้หรือเปล่าน่าจะไม่ได้นะฮะงั้นมาลองกลับไปใหม่แล้วลองสั่งให้มันเปิดเพลงนะโอเค Google เปิดเพลงเบิร์ดธงชัยนะบอกให้เปิดเพลงเบิร์ดธงชัยแต่นี้มันไปไหนที่งงโอ้ยมันไปเข้าหาใน YouTube ว่ามีเพลงเบิร์ดธงชัยหรือเปล่ามันไม่ได้ใช้โปรแกรมแอปเพลงในโปรแกรมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะเอาออกก่อนเอาใหม่โอเค Google เปิดเพลงให้ฟังหน่อยโอ้โหเปิดเพลงให้ฟังหน่อยมันไปเจอเพลงเปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิเว้ยนะใน YouTube เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากแค่ฟังเพลงเฉยๆเนี่ยเราก็สั่งมันง่ายๆโอเค Google เปิดเพลงดูกันมันจะเปิดเพลงยังไงมันก็เปิดเพลงแบบสุ่มอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสุ่มเพลงหรือว่าเราตั้งเพลย์ลิสต์ได้นะเพื่อทดลองเราลองดูก็ได้โอเคนะเราลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ระบุเพลงโอเค Google เปิดเพลงมันสุ่มครับเมื่อกี้เราเปิดเพลง1 ครั้งเอาไว้พอเราปิดไปก่อนโดยไม่ได้ปิดโปรแกรมเพลงพอบอกให้มันเปิดเพลงใหม่โดยใช้คำสั่งให้เสียงมันก็เปิดเพลงใหม่มาเลยให้ฟังน่าสนใจตัวนี้ยังไงล่ะเนี่ยโอเค Google เปิดแผนที่เข้าท่า
เค Google ขอเส้นทางไปซีคอนสแควร์ขอเส้นทางไปซีคอนศรีนครินทร์มันก็เป็นการเสิร์ชข้อมูลปกติมันก็ไปหากระทู้ในพันทิปว่าขอสอบถามเส้นทางไปซีคอนศรีนครินทร์โอ้มีคนมาถามในพันทิปเลยนะฮะไปหาทางไปซีคอนศรีนครินทร์ถามในพันทิปเนี่ยนะครับโอ้น่าสนใจมากน่าสนใจมากโอเค Google ค้นหาประเทศไทยนี่คือแผนที่สำหรับประเทศไทยค้นหาประเทศไทยก็หาง่ายประเทศไทยใหญ่นะครับหรือโปรแกรมแอปอื่นๆนะฮะก็ลองดูได้นะลองใช้ไอตัวฟังก์ชันนี้เป็นตัวช่วยทำงานอาจจะอยู่ในรถหรือว่านะในจังหวะที่เราไม่อยากหาโปรแกรมด้วยตัวเองก็ให้มันลองเปิดหาดูได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะหาได้ครบหมดทุกโปรแกรมหรือเปล่านะครับผมทดลองดูอีกทีครับโอเค Google เปิดโปรแกรม Play Store แน่มาด้วยนะครับโปรแกรม Play Store ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ลองดูนะฮะอาจจะสั่งให้โทรหาใครเป็นเสียงภาษาไทยแต่ว่าผมว่าชื่อในคอนแทคไม่น่าจะหาด้วยภาษาไทยได้นะเดี๋ยวผมลองดูง่ายๆดูนะฮะโอเค Google โทรหากุ้งบ้านเช่าดูกันว่าจะหาเจอไหมฮะหาเจอด้วยนะครับหาเจอที่เหลือเราก็ต้องจัดการกดต่อเอาเองนะฮะว่าเราจะโทรหาเบอร์ไหนว่ามีหลายเบอร์ไม่แน่นะว่าหรือว่ามันไม่แน่ใจว่ามันจะต่อโดยตรงเลยหรือว่ามันรอให้เราผ่านขั้นตอนนี้เพื่อจะโทรอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาลองให้ตัดสินใจกันดูว่าเราจะไปใช้งานได้ยังไงบ้างนะก็เพิ่มความสะดวกมาในระดับหนึ่งโดยเฉพาะทำให้รู้ว่ามันสามารถรับฟังภาษาไทยเราได้พอสมควรนะครับเข้าใจได้ง่ายนะฮะอันนี้ก็คงจบแค่นี้ก่อนนะครับ